วันดีสนุกฟรีดีทุกวันวันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้Come on! Go! Yeah! ฉันนั้นมีแค่มือแต่เขานั้นมีอำนาจให้คิดสวนทางกับเขามันยิ่งอันตรายสุดท้ายต้องกลายเป็นยอมและฉันต้องกลายเป็นทาสจะร้อยหรือที่ก็โยนมาได้ตามใจยังคงต้องโดนเหมือนกันต้องทนอยู่กับนิสัยแย่ๆของคนที่ยิ่งใหญ่ยังคงเจ็บตัวประจำต้องทนถูกบีบบังคับซ้ำๆเอากันอย่างนี้ใช่ไหมต้องการเป็นใหญ่ใช่ไหมเมื่อคนโลกจิตที่ใครพูดไม่ฟังไม่กลัวจะพังใช่ไหมไม่แค่คนอื่นใช่ไหมสักวันหนึ่งเธอไอ้พวกบ้าพลายเราหวังจะเสียใจก็รู้ว่าใครเป็นใครก็รู้ฉันคงไม่กล้าไม่หวังให้มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตไรแค่ขอให้มองดีๆชีวิตของคนเป็นค่าอย่างน้อยทุกคนยังคงต้องพึ่งพากันไปมีใครอยากโดนลังกามีใครอยากเจอนิสัยยาของคนที่ยิ่งใหญ่มีใครอยากเจ็บประจำมีใครอยากถูกบังคับซ้ำๆเอากันอย่างนี้ใช่ไหมต้องการเป็นใหญ่ใช่ไหมเหมือนคนโรคจิตที่ใครพูดไม่ฟังไม่กลัวจะพังใช่ไหมไม่แค่คนอื่นใช่ไหมสักวันหนึ่งไอ้พวกบ้าพลายเราหวังจะเสียใจแต่จนพูดก็ไม่ฟังคำหนึ่งคำที่มึงพูดก็ยังฟังอยู่คำสองคำที่มึงพูดจะหดหู่คำสามคำที่มึงพูดจะได้คำจากคำได้ได้ก็ไม่ฟังว้าวยังคงเจ็บตัวประจำต้องทนถูกบีบบังคับซ้ำๆเอากันอย่างนี้ใช่ไหมต้องการเป็นใหญ่ใช่ไหมเป็นคนโรคจิตที่ใครพูดไม่ฟังไม่กลัวจะพังใช่ไหมไม่แค่คนอื่นใช่ไหมสักวันหนึ่งไอ้พวกฟ้าพลังเล่นกันอย่างนี้ใช่ไหมต้องการเป็นใหญ่ใช่ไหมมันคนโรคจิตที่ใครพูดไม่ฟังไม่กลัวจะพังใช่ไหมวันตัวให้ดีสักวันหนึ่งไอ้พวกบ้าพลายเราหวังจะเสียใจเราหวังจะเสียใจเราหวังจะเสียใจ